ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่แอนนักเก็ตน้องกายและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หัวหินแถวเขาตะเกียบนะคะวันนี้เราพามากินร้านกาแฟที่แบบร้านสวยดูดีเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะตามมาเรามาดูเมนูกันดีกว่านะคะร้าน Air Space นี่เขาตะเกียบหัวหินค่ะนี่เขามีแบบพิกัดด้วยนะคือที่นี่เขามีทั้งแบบเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่เดียวแบ่งเป็น2ฝากแต่ว่าเราก็จะสั่งอาหารข้ามไปข้ามมาได้นะนี่จะเป็นแบบเบรคฟาสต์แบบเสิร์ฟแบบ all day เลยค่ะแล้วก็จะมีพวกแซนด์วิชพาสต้าสเต็กอะไรเงี้ยกินง่ายๆมีเครื่องดื่มกาแฟน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแอนพาไปดูรอบๆร้านดีกว่าจะบอกว่าที่นี่เขาใช้การตกแต่งในสไตล์แบบธีมของเครื่องบินนะคะจะเห็นว่าตรงนี้ข้างหลังบรรยากาศเขาจะเหมือนลงเก็บเครื่องบินเลยค่ะเห็นไหมสวยงามมากมายแล้วก็ของตกแต่งทุกอย่างเนี่ยก็คือมีเป็นอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินทั้งนั้นเดี๋ยวพาไปดูค่ะแผนที่การบินนะคะเป็น Air Space เขาใช้หนังด้วยนะสวยงามค่ะล่าจากเขาใหญ่หรอปะไม่ใช่เสือดำหรอไม่ใช่ละ อันนี้ป๊ารู้ไหมว่าที่เนี่ยเมื่อกี้แอนบอกคนดูไปแล้วว่าเขาจำลองมาจากทุกอย่างที่เหมือนแบบเป็นเครื่องบินอะไรเงี้ยค่ะเป็นอะไรนะโรงเก็บตรงเนี้ยมันจะเหมือนโรงเก็บเครื่องบินนะคะของสะสมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างงี้ค่ะอันนี้สำคัญเนี่ยขนมสั่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เราสั่งไปแล้วมีเอแคร์มีมัฟฟินมีครัวซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเค้กอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้เราสั่งอย่างนี้นะช็อกโกแลตลาวาเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งที่เป็นโซนร้านอาหารโอ้นี่ค่ะเข้ามาอีกโซนเลยเครื่องบินใบพัดเลยประมาณนี้นะเครื่องบินเหรอใช่ค่ะแล้วที่นี่คือดีอย่างคือเขามีทั้งโซนอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์อะไรอย่างงี้ด้วยของเขาเก๋มากแต่งชอบของสะดวกตกแต่งเขาอะใช่ค่ะเป็นแบบของโบราณนะโทรศัพท์กล้องส่องทางไกลสวยอันนี้เป็นเป็นจดหมายในขวดแก้วอะไรเงี้ยมีนาฬิกาทรายอะไรเงี้ยเก๋มากค่ะใช่ว่าอะไรนะนี่ตรงนี้ก็มีนะเป็นแบบจำลองเครื่องบินอะไรเงี้ยค่ะเห็นว่าเป็นรูปวาดอะไรเงี้ยทุกสิ่งอย่างมีแบบมีเขาเรียกว่าอะไรคนที่มีตำแหน่งในชั้นสูงสมัยก่อนอะไรเงี้ยต้องบอกว่าหัวหินเป็นเมืองที่ผูกพันกับการบินมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเจ้าฟ้ากำแพงเพชรเนี่ยนะบินออฟกำแพงเพชรถูกไหมเจ้าพญารมพญาแพงเพชรเราอ่านยากค่ะช่างมันเถอะอัครโยธินสักอย่างนึงนะคะนั่นแหละท่านคงมีพลาดอะไรก็ขออภัยนะอ่านยากนี่เด็กยุคใหม่นะคะเคยเห็นไหมคะนี่เป็นวิทยุหรือมือถือสื่อสารสมัยก่อนนะโหแบบเก่าแก่มากเลยค่ะเครื่องแบบว่าพกทีเป็นกระเป๋าเดินทางเลยค่ะนี่เป็นจักรเย็บผ้าค่ะซิงเกอร์นะคะอันนี้คืออะไรไม่รู้ตอนนี้พาเดินทั่วร้านเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารที่เราสั่งหรือเครื่องดื่มที่เราสั่งเนี่ยมีอะไรบ้างมาแล้วของมาเสิร์ฟแล้วค่ะนี่กาแฟฮะจะช็อกโกแลตลาโวค่ะลาวานะฮะ Air Space อาหารมาแล้วนะคะเครื่องดื่มมาแล้วค่ะแต่ว่าชาเขียวเขาแบบว่าเจ๋งมากเลยเขาแบ่งเป็นแบบนมสดกับมัทฉะเข้มข้นนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเทตลกมากเลยให้แบบว่าผสมกันอะไรเงี้ยค่ะสีมันก็จะแบบไล่เลเยอร์สวยงามเดี๋ยวคนๆนะคะแล้วก็มากินพร้อมกันค่ะแล้วนี่คือทั้งหมดนะคะชาเขียวชาไทยกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตลาวานะคะอันนี้มีนี่ลิ้นจี่โซดาอีกแก้วหนึ่งค่ะจอดดูซิไม่ไหลไม่ไหลแล้วค่ะบอกว่าถ่ายรูปนานเกินนะคะไหลนิดหน่อย
กินไอติมก่อน ไหลไหมไม่ไหลแล้วค่ะ ไหล ไหลหน่อย ข้นๆค่ะ กินก่อน เมื่อวานมันให้เดียวเข้าซอย อร่อยไหมคะ หัวดอนสามเราเลี้ยวมาทีนึงแล้วก็ออก ป๊ากินแบบจริงจังมากเลยนะคะ อร่อยไหมเกสสรุป อร่อยนะ อร่อยใช่ปะจานนี้180 บาทราคาแรงอยู่ แต่ก็สถานที่เขาสวยเนาะให้ค่าบรรยากาศสถานที่ นี่ค่ะ ไก่ไม่กินเหรอครับทำไมอ่ะฮะขี้เกียจอิ่ม ขี้เกียจกิน ขี้เกียจอิ่ม ใช่ไหมไก่ไม่ชอบกินของหวานเหรอลิ้นจี่ ป๊าลองชิมชาเขียวสิคะ ฮะ ชาเขียวค่ะ โอ้โหอร่อยมาก ยางเลยค่ะ นี่จะบอกว่าเขาให้ผสมน้ำไอ้นี่ด้วยนะ น้ำเชื่อมทางหาก ค่อนข้างที่จะผมระดับหนึงเลยนะ ไม่ขมไม่กินแล้วเหรอแสดงว่าป๊าจิ้มถึงก้นนะฉันยังขนก้นไม่ทั่ว เมื่อกี้ก็ไม่ได้จิ้มก้นไหนนะมีนะ มั่วจริงแม่แอนจะขอกินบ้างแล้วนะคะ 540 ล้านวิวเหรอ ตอนนี้เสียงดังนิดนึงนะเราไม่ได้มาคนเดียวเราไม่ได้มาส่วนตัวขอมัมกันไม่อร่อยเลยไม่ใช่อร่อย กินไปนะ ร้านนี้นะ ต้องหลับตาไปด้วย ทำไมอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะแสง แสงแยงตา นี่ค่ะอ๋อ อะไรฟันหลอ ฟันดำมาก ดู โอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปจัดการก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกินแย่งคนอื่นไม่ทันดูเพราะอินแบบจ้วงใหญ่เลยค่ะ เราเป็นคนสั่งทำไมเราถึงกินนะคะจัดการก่อนเดี๋ยวเจอกันฟาดเรียบไม่มีเหลือค่ะ เยี่ยม ใช่อ้วนขึ้นทันตา ถือว่าเป็นร้านที่อร่อยนะแล้ว ก็โอเคราคาก็ไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับบรรยากาศนะคะ อย่างกาแฟร้อนเนี่ย90 บาทอะไรเงี้ย80 บาท แล้วก็พวกชาเขียวนี้110ชาไทย90อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลองมากินดูแล้วกันนะคะ อย่างน้อยได้บรรยากาศถ่ายรูปอัพเฟซอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ใครไม่สนใจมา ก็ ได้ที่ร้านอะไรนะคะ ร้าน Air Space ค่ะ ตรงเขาตะเกียบหัวหินค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย